สวัสดีครับผมคิดว่าหลายคนนะครับน่าจะได้เห็นข่าวของคุณชรินทร์ นันทนาครซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติได้เสียชีวิตลงด้วยโรคชราในวัย 91 ปีกันแล้วนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวเศร้าในวงการบันเทิงกันเลยนะครับแล้วผมก็เลยอยากจะยกตัวอย่างกรณีนี้มาเล่าให้ฟังกันเลยนะครับว่าคำว่าโรคชรา มันมีความหมายว่าอะไรกันแน่นะครับการชรานั้นทำให้เสียชีวิตได้อย่างไรหรือบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าเสียชีวิตโดยธรรมชาตินะครับคำว่าเสียชีวิตโดยธรรมชาตินั้นมันมีความหมายอย่างไรวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณชรินทร์ นันทนาครแล้วก็คนที่รู้จักนะครับคุณชรินทร์ นันทนาครเป็นอย่างดีด้วยนะครับคุณชรินทร์ นันทนาครนั้นนะฮะก็เท่าที่ผมไปลองดูเรื่องของการเจ็บป่วยของท่านนะครับได้ถูกโพสต์ไว้ใน Instagram ของคุณแหวนแหวนซึ่งเป็นหลานของคุณชรินทร์นะครับว่าจริงๆเนี่ยทางครอบครัวทราบมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับว่าแกมีอาการป่วยเรื้อรังแล้วก็ได้ทำใจไว้แล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยว่ามีการเจ็บป่วยอะไรเท่าที่ผมไปลองค้นดูก็จะเจอแค่ว่ามีโรคต่อมลูกหมากโตกับอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมย้อนไปปีหนึ่งเนี่ยไปดูใน TikTok เนี่ยจะเห็นวิดีโออันหนึ่งนะครับของแกคือแกมีลักษณะที่กล้ามเนื้อเนี่ยต่างๆมันรีบลงไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วจำเป็นจะต้องนั่งรถเข็นนะเวลาถ่ายภาพก็จะเห็นภาพที่นั่งรถเข็นตามมานะครับตรงนั้นเนี่ยแปลว่าแกมีกล้ามเนื้อฝ่อรีบตามวัยนะครับอย่างที่เราเคยได้พูดกันไปในเรื่องของกล้ามเนื้อฝ่อเมื่ออายุเยอะนะฮะหรือที่เราเรียกว่าซาร์โคพีเนียนั่นเองนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยในช่วงก่อนที่แกจะเสียชีวิตเห็นว่าแกได้ลงไปใน ICU ด้วยนะครับน่าจะมีภาวะอะไรบางอย่างที่ทำให้แกต้องลงไป ICU ในรูปที่คุณแหวนแหวนถ่ายมานั้นมีท่อช่วยหายใจอยู่ที่ปากของคุณชรินทร์ด้วยนั่นก็แปลว่าปอดเขาเริ่มทำงานไม่ค่อยได้นะครับอาจจะมีปัญหาต่างๆตามมาแล้วก็ในที่สุดเนี่ยท่านก็เสียชีวิตนะฮะในเวลาตี2:23 นาทีวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2567นะครับด้วยโรคชรานะครับตามที่ออกมาเป็นข่าวโรคชรามันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเวลาคนเราเนี่ยอายุมากขึ้นนะครับเซลล์ของเราเนี่ยมันก็จะแก่ตัวลงตามไปด้วยการที่เซลล์เรามันแก่เนี่ยมันจะทำให้มันทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่นะครับสิ่งหนึ่งซึ่งมักจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตในโรคชรามากที่สุดก็คือเรื่องของระบบหัวใจและหลอดเลือดครับหลอดเลือดของเราเนี่ยมันมีหน้าที่เอาเลือดจากหัวใจไปเลี้ยงทั่วร่างกายเลยนะครับแต่ว่าเวลาที่อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยหลอดเลือดเหล่านี้มันจะแข็งตัวหรือที่เราเรียกว่า atherosclerosis นะครับภาวะนี้เนี่ยมันจะทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ยากมากขึ้นแล้วไม่เพียงแค่นั้นครับหัวใจของเรายังต้องใช้แรงบีบมากขึ้นเพื่อที่จะส่งเลือดผ่านท่อเลือดหรือเส้นเลือดตัวนี้ที่มันมีความไม่ยืดหยุ่นมีความแข็งมีความตีบลงนะครับหัวใจเองนอกเหนือจากทำงานหนักขึ้นมันยังอ่อนแอลงด้วยครับเพราะว่าเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจก็แก่ตามวัยไปด้วยนะฮะที่สำคัญคือเส้นเลือดที่มาเลี้ยงหัวใจเองมันก็หนีไม่พ้นชะตากรรมเดียวกันก็คือเกิดการแข็งตัวของหลอดเลือดทำให้หัวใจเองก็ได้รับเลือดมาเลี้ยงที่ไม่เพียงพอนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้มันสามารถทำให้เกิดภาวะหัวใจวายได้นะครับหัวใจวายเนี่ยมีความหมายว่าหัวใจไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายมีความต้องการเลือดมากกว่าปกติก็ได้ต้องการออกซิเจนมากกว่าปกติก็ได้หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหัวใจนั้นอ่อนแอกว่าปกติก็ได้นะครับจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะถ้าหัวใจอ่อนแอมากกว่าปกติเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆไม่พอนะครับก็จะทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยล้มเหลวนะครับแต่ถ้าเกิดมีเหตุผลที่ทำให้ร่างกายต้องใช้ออกซิเจนปริมาณมากๆนะครับเช่นมีการติดเชื้อในร่างกายเยอะๆเนี่ยหัวใจก็ทำงานหนักเกินไปจนกระทั่งไม่สามารถที่จะตอบสนองต่อความต้องการของร่างกายได้นี่ก็จะนำมาซึ่งหัวใจวายเช่นกันนะครับหัวใจวายก็ทำให้เสียชีวิตเพราะว่าอวัยวะต่างๆนั้นได้รับเลือดไม่เพียงพอนั่นเองนอกเหนือจากนี้เนี่ยการที่กล้ามเนื้อของหัวใจมันอ่อนแอลงเรื่อยๆมันจะเกิดภาวะไฟฟ้าลัดวงจรในหัวใจได้ทำให้เกิดการเต้นผิดปกติของหัวใจนะครับได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวเวลาหัวใจเนี่ยมันเต้นผิดปกติมันก็ไม่สามารถที่จะบีบเลือดให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างที่มันควรจะเป็น
แล้วพอเกิดภาวะนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทำให้อวัยวะต่างๆมันหยุดทำงานนะครับโดยเฉพาะสมองนะฮะดังนั้นระบบหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมันมีความสำคัญมากในกรณีของคนที่อายุเยอะนะครับต่อมาเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันครับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยก็จะแก่ไปตามวัยได้เหมือนกันนะครับเราจะเรียกภาวะนี้ว่า immunosenescence นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างทำให้มีการตอบสนองต่อเชื้อโรคเนี่ยยากมากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญคือมันสู้คนหนุ่มสาวไม่ได้ดังนั้นเวลาคนเหล่านี้เนี่ยไม่สบายนิดหน่อยนะครับก็จะอาการหนักได้นะฮะเกิดการติดเชื้อนิดนึงก็มีอาการทรุดลงอย่างรวดเร็วได้นะฮะที่สำคัญในคนวัยนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อนะครับที่มันฝ่อรีบไปอย่างเช่นกรณีของคุณชรินทร์นั้นถ้าเราดูในรูปนะครับท่านก็มีกล้ามเนื้อที่ฝ่อรีบไปตามวัยนะครับการที่กล้ามเนื้อฝ่อรีบเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่กล้ามเนื้อแขนขาเท่านั้นนะครับแต่ว่ากล้ามเนื้อการหายใจก็ยังไม่ดีเท่าวัยหนุ่มสาวและที่มากไปกว่านั้นก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่ภายในโดยเฉพาะกล้ามเนื้อการกลืนนะครับกล้ามเนื้อการกลืนต่างๆก็จะเสียไปนะครับแล้วกล้ามเนื้อการกลืนเสียแล้วมันคืออะไรมันคือเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปนิดนึงเนี่ยมีโอกาสที่จะสำลักได้ง่ายมากแล้วสำลักมันก็จะสามารถที่จะลงปอดได้ทันทีนะครับลงปอดเนี่ยบางครั้งมันอาจจะมากเพียงพอที่จะไปอุดกั้นหลอดลมทำให้หายใจไม่ได้นะครับหรือถ้ามันไม่มากเพียงพอมันไปอยู่ตรงนั้นเวลานานๆก็จะเกิดการติดเชื้อเข้ามาในปอดเกิดปอดอักเสบได้แล้วนี่เนื่องจากว่าภูมิต้านทานของเราเนี่ยมันอ่อนแออยู่แล้วเนื่องด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นก็จะสามารถทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับกล้ามเนื้อก็มีความสำคัญตรงนี้นะครับแล้วกล้ามเนื้อเนี่ยก็มีความสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะครับกล้ามเนื้อในช่องคอกล้ามเนื้อลิ้นเนี่ยมันอ่อนแอลงเวลาที่เรานอนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้ทางเดินหายใจของเราเนี่ยตีบตันไปเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการพยุงทำให้ทางเดินหายใจของเราเปิดไว้ตลอดเวลาถ้ากล้ามเนื้อเนี่ยมันอ่อนแอลงเวลาเราหลับปุ๊บมันปิดลงมาเลยเกิดอะไรขึ้นเกิดการหยุดหายใจในขณะหลับครับแล้วการหยุดหายใจในขณะหลับนี่แหละนะที่มันจะอันตรายสำหรับคนที่อายุเยอะมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเวลาคนเราเนี่ยหยุดหายใจคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าอยู่ๆคุณมีคนมาอุดปากอุดจมูกแล้วคุณหายใจไม่ได้สิ่งที่คุณจะทำก็คือพยายามจะหายใจให้ได้นะครับการที่เกิดภาวะนั้นขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาหลายอย่างแรกนะครับคือระบบประสาทที่จะกระตุ้นให้ร่างกายมีชีวิตอยู่เนี่ยมันจะทำงานมากมายมหาศาลทำให้หัวใจเราต้องเต้นเร็วมากขึ้นนะครับการเต้นเร็วมากขึ้นอาจจะเกิดการเต้นผิดจังหวะและนำไปสู่การเสียชีวิตได้อันที่2ร่างกายเราต้องพยายามดึงเอาอากาศเข้าไปให้ได้นะครับโดยการหายใจเต็มที่แต่อากาศมันเข้าไปไม่ได้เนื่องจากมีการอุดกั้นอยู่พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยในซวงอกของเรานะครับก็จะเกิดภาวะสุญญากาศมากเวลาเกิดภาวะสุญญากาศมันจะดึงน้ำจากทุกที่มาไว้ในทรวงอกน้ำพวกนั้นเนี่ยก็คือเลือดของเรานะครับที่มันอยู่ตามแขนตามขาตามท้องจะถูกดึงเข้ามาไว้ในทรวงอกลงมันเลยหมดเลยนะครับแล้วเลือดตรงนี้ไปไหนเลือดเหล่านี้ก็จะวิ่งไปที่หัวใจครับอยู่ในห้องหัวใจเยอะๆทีนี้หัวใจเนี่ยมันอ่อนแออยู่แล้วถ้าเกิดคุณอยู่ๆมีเลือดมาให้มันเยอะๆให้มันบีบออกไปเนี่ยมันทำงานไม่ไหวนะครับก็เหมือนคนถ้าเราอายุเยอะๆเนี่ยเราแบกหามเราอาจจะแบกกระสอบข้าวได้1กระสอบถ้าเป็นคนอายุน้อยก็แบกได้3กระสอบอาจจะไม่มีปัญหานะครับก็เหมือนคุณแบกเต็มที่แล้ว1กระสอบคุณจะไม่ไหวแล้วอยู่ๆเนี่ยมันมีคนเอา2กระสอบมาโหลดไว้บนหลังคุณเนี่ยนะครับคุณทำงานไม่ได้คุณก็หัวใจวายทันทีเดี๋ยวนั้นเลยนะครับดังนั้นกรณีหยุดหายใจในขณะหลับในคนสูงอายุเนี่ยเจอบ่อยขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องอันตรายเสียด้วยนะครับทีนี้เราเข้าใจเรื่องของภูมิต้านทานกล้ามเนื้อหัวใจหลอดเลือดไปแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือเรื่องของระบบอวัยวะต่างๆตับไตสมองทุกอย่างนะครับปอดพวกนี้เนี่ยจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่ากับคนอายุน้อยเนื่องจากว่าเซลล์ของเขาเนี่ยแก่ตัวไปนะครับดังนั้นเวลาที่เรามีการเสียชีวิตด้วยโรคชราเหตุผลก็คือเหล่านี้นี่แหละครับมันเหมือนเรามีรถอยู่คันหนึ่งที่ใช้งานมานานมากแล้วนะครับมันจะไม่ไหวแล้วนะครับแล้วมีอะไรผิดพลาดนิดเดียวเข้าไปเลยรถเสียเลยทันทีนะฮะหรือเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับคนที่เดินอยู่ขอบเหวนะครับคนที่ยืนอยู่ขอบเหวเนี่ยมีอะไรมากระทบนิดนึงอาจจะตกเหวเลยก็ได้นะครับนี่คือภาวะที่เกิดขึ้นในกรณีของโรคชราอย่างไรก็ตาม
ความชรามันไม่ใช่โรคในปัจจุบันนี้นะครับถ้าท่านไปดูในวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เวลาเราเขียนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเราจะไม่เขียนว่าโรคชรานะครับแต่จะมีเหตุผลอย่างอื่นที่เขียนเข้าไปในนั้นนะทีนี้มาดูอย่างที่2คือเสียชีวิตด้วยสาเหตุธรรมชาตินะครับหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า death by natural cause นะครับคือ died of natural cause หรือ death of natural cause นะครับคือตายด้วยสาเหตุธรรมชาติมันต่างจาก old age ยังไงต้องบอกอย่างนี้ครับการตายด้วยสาเหตุธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนะครับเช่นคุณมีโรคเบาหวานคุณนำไปสู่ความตายได้เป็นมะเร็งนำไปสู่ความตายได้นะครับโรคพวกนี้หรือว่าการที่อายุเยอะๆมากๆมีปัญหาทางด้านภูมิต้านทานต่างๆนำไปสู่ความตายได้แต่การตายด้วยสาเหตุธรรมชาติจะไม่นับอย่างอื่นเช่นเกิดอุบัติเหตุเป็นผลจากยาพิษไซยาไนด์หรืออะไรเหล่านี้นะครับดังนั้นคือการตายด้วยเหตุผลทางธรรมชาตินะครับอย่างไรก็ตามในมรณบัตรจะไม่มีการเขียนว่าตายโดยสาเหตุธรรมชาติหรือตายด้วยโรคชราเพราะว่าสุดท้ายแล้วสาเหตุที่คนคนนั้นเนี่ยเขาเสียนะครับมันจะต้องมีปรากฏการณ์บางอย่างเช่นหัวใจมันวายกล้ามเนื้อหัวใจทำงานไม่ไหวนะครับมีการเต้นผิดปกติของหัวใจทำให้หัวใจมันบีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้หรือเกิดภาวะที่อวัยวะต่างๆในร่างกายมันวายพร้อมกันหมดเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงมันไม่พอนะครับแบบนี้เป็นต้นแต่กรณีของคุณชรินทร์นั้นนะฮะมันมีความสำคัญมากกว่านั้นก็คือมีการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยผมเดาแล้วนะครับน่าจะมีเหตุผลเพราะว่าอาจจะมีการสำลักหรือมีการเกิดปอดติดเชื้อทำให้ปอดของท่านทำงานไม่ได้นะครับแล้วพอมันมีการเกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายนะฮะปอดติดเชื้อมากๆภูมิต้านทานสู้ไม่ไหวนะครับกล้ามเนื้อก็รีบอ่อนแรงตั้งแต่แรกดังนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้นะครับหรือเราพยายามรักษาแล้วมันก็อาจจะไม่ดีขึ้นนะครับทางครอบครัวก็เลยอาจจะตัดสินใจว่าโอเคถ้างั้นเราหยุดการรักษาไว้ที่ตรงนี้เถอะนะครับเพราะถ้าถามหมอเนี่ยบางคนเขาอาจจะบอกว่าถ้าเป็นขนาดนี้แล้วอาจจะต้องมีการเจาะคอนะครับเพื่อที่จะยื้อชีวิตให้อยู่ได้นานขึ้นอย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเคยเล่าเรื่องการเจาะคอถ้าเกิดว่าก่อนหน้าที่จะเจาะเนี่ยไม่แข็งแรงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับการเจาะคอเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับมันเพียงแค่ยื้อเวลาให้การรักษานั้นมันได้ผลเท่านั้นเองแล้วพอได้ผลเขารอดชีวิตมาได้ชีวิตที่รอดมาได้มักจะแย่กว่าตอนแรกนะครับดังนั้นถ้าตอนแรกแย่อยู่แล้วเนี่ยมันแย่ลงไปกว่านั้นอีกเนี่ยมันก็ไม่คุ้มค่าที่จะไปเจาะคอนะครับหรือบางคนเกิดไตวายขึ้นมาในภาวะนั้นเราไปล้างไตมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเหมือนกันมันไม่สามารถทำให้ทั้งชีวิตดีขึ้นโอเคคุณล้างไตขับของเสียออกจากไตทางเครื่องแทนนะครับแต่ว่าอย่างอื่นของคุณหัวใจไม่ทำงานแล้วการติดเชื้อมันเยอะแล้วนะครับมันก็เหมือนกับเมืองหนึ่งเนี่ยเราโดนฆ่าศึกบุกจากทุกทางพร้อมกันนะครับเราไปต้านฆ่าศึกไว้ทางเดียวทางอื่นก็ยังมาอยู่ดีนะครับมี4ประตู4ทิศอย่างเงี้ยนะครับทางทิศใต้เป็นไตวายคุณก็เอาการล้างไตมาทางทิศเหนือเป็นเรื่องของปอดมันหายใจไม่ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจเตรียมเจาะคอแล้วถ้ามีหัวใจวายด้วยล่ะให้ยาแล้วต่อไปคือวายไม่พอคราวนี้อวัยวะทุกอย่างวายพร้อมกันหมดคุณจะทำยังไงนะครับในกรณีนี้นี่แหละนะครับที่หลายคนเวลาคุยกับหมอเนี่ยหมอเขาจะแนะนำว่าโอเคอันนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะต้องทำใจไว้นะฮะเพราะว่าเราช่วยเต็มที่แต่บังเอิญเนี่ยเนื่องจากร่างกายของเขาเนี่ยไม่แข็งแรงนะครับมีภาวะชราภาพอวัยวะต่างๆก็เสื่อมโทรมไปตามการเวลาดังนั้นเวลามีอะไรมากระทบกระทั่งนิดหน่อยเนี่ยอาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้การจะยื้อไว้เนี่ยนอกเหนือจากมันไม่ได้ช่วยอะไรแล้วมันยังทำให้เกิดความทุกข์ทรมานเพิ่มขึ้นอีกต่างหากดังนั้นหลายครอบครัวพอได้ยินอย่างนี้เนี่ยก็จะคิดถึงคนไข้เป็นหลักนะครับคือถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่เราอยู่ในภาวะนั้นหรือแม้กระทั่งเป็นตัวเราเองอยู่ในภาวะที่เป็นแบบนั้นแล้วไม่สามารถสื่อสารได้นะครับเราจะรู้สึกทรมานแค่ไหนถ้าเกิดมีคนพยายามจะยื้อชีวิตเราไว้ให้มันเกิดขึ้นมาตลอดเวลาถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งถ้าเราหายเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายเราอ่อนแอกว่าเดิมการยื้อเราขึ้นมาได้เราอาจจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเราอาจจะไม่สามารถสื่อสารได้เราอาจจะไม่เคี้ยวอาหารได้เราต้องใช้สายที่มันให้อาหารเราตลอดเวลาขับปัสสาวะขับอุจจาระเราก็ต้องมีคนมาช่วยดูแลนะครับมีแผลกดทับข้างหลังเราไปไหนไม่ได้เรานอนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมอันนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตที่บุคคลเหล่านั้นต้องการก็ได้นะครับนั้นส่วนใหญ่นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราโอเคพอแค่นี้นะครับแล้วปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับธรรมชาติในกรณีนี้นี่อาจจะหมายถึงมีการติดเชื้อในร่างกายแล้วเราโอเคไม่รักษาละนะครับถ้าหัวใจหยุดเต้นเราก็ไม่ปั๊มละนะครับเกิดจากการอักเสบทั่วร่างกายเพราะว่ามีการติดเชื้อรุนแรงนะครับก็อาจจะโอเคเราไม่ปั๊มเพราะว่าปั๊มหัวใจขึ้นมามันก็ไม่ได้ทำให้การติดเชื้อมันหายไปไหนนะครับ
ไม่ได้ทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงขึ้นมาแต่อย่างใดนะฮะหรือการให้อาหารเข้าไปถ้าให้อาหารในภาวะที่ร่างกายมันอยู่ภาวะสุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายก็จะไม่รับอาหารเหล่านี้เข้าไปอีกนะครับนอกเหนือจากไม่ย่อยแล้วมันยังเป็นอันตรายเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหากดังนั้นเนี่ยถ้าทุกๆอย่างมันเสียพร้อมกันเนี่ยบางครั้งเราปล่อยนะครับแล้วหลายครั้งเราก็จะบอกแก่ญาติหรือสื่อต่างๆว่าโอเคเนื่องจากท่านอายุ91ปีถือว่าเป็นคนชราแล้วนะครับแล้วมีโรคต่างๆรุมเร้าหลายโรคการที่ช่วยเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นมานะแล้วมันก็อาจจะไม่หายแต่อาจจะยืดระยะเวลาที่ทรมานเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นกรณีนี้ก็อาจจะบอกว่าเราหยุดเพียงเท่านี้นะฮะแล้วถือว่าเป็นการเสียชีวิตโดยธรรมชาติด้วยโรคชราภาพนะครับดังนั้นในสรุปเนี่ยนะครับของกรณีคุณชรินทร์นะฮะที่เป็นศิลปินแห่งชาติคนนี้นะฮะคือต้องบอกไว้เลยนะครับว่าอันเนี้ยน่าจะมีเหตุผลอื่นนะฮะที่ทำให้ท่านเสียชีวิตเช่นอาจจะเป็นปอดอักเสบหัวใจวายหัวใจเต้นผิดปกติหรือการติดเชื้ออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับส่วนชราภาพเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งซึ่งส่งเสริมทำให้โรคเหล่านี้มันเป็นรุนแรงมากขึ้นอย่างไรก็ตามในมรณบัตรเราไม่เขียนเรื่องของโรคชราภาพหรือเสียชีวิตด้วยเหตุธรรมชาตินะครับตรงนี้หวังว่าจะเคลียร์นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับครอบครัวของคุณชรินทร์นันทนาครแล้วก็คนที่ติดตามผลงานของคุณชรินทร์ทั้งเรื่องของเพลงแล้วก็งานละครต่างๆนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือว่าจะเสริมเติมยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ